ครับวิดีโอนี้จะสาธิตการเชื่อมต่อไฟเส้นนะครับ LED Strip Light ตัวนี้นะครับในวิดีโอนี้ผมใช้ LED Strip Light 10 เมตรนะครับกล่องนี้10 เมตรข้างในประกอบไปด้วยไฟเส้น2ม้วนนะครับม้วนละ5 เมตรแล้วก็มีคู่มือภาษาอังกฤษนะครับมีตัวคอนโทรลเลอร์นะครับที่เอาไว้ควบคุมไฟเส้นตัวคอนโทรลเลอร์นะครับก็จะแบ่งหัวออกเป็น2หัวแบบนี้นะครับเอาไว้ใส่กับไฟเส้น2ม้วนม้วนละ5 เมตรนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ IR อันนี้ก็เป็นที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ในกล่องนะครับใช้ไฟ12 โวลต์ 3,000 มิลลิแอมป์เสียบกับคอนโทรลเลอร์ได้เลยแล้วก็มีรีโมท IR เอาไว้ควบคุมแสงสว่างนะครับใช้งานได้ข้างใต้พลาสติกนะครับก็จะมีตัวเชื่อมต่อ LED นะครับกับตัวจัดสาย LED เวลาไปติดตามพื้นผิวต่างๆตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าหลอดไฟมันเสียอยู่ชุดหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราจะสาธิตวิดีโอนี้ก็จะสาธิตการตัดต่อสายไฟด้วยนะครับเราจะตัดสายไฟช่วงนี้ออกตัดสายไฟช่วงที่มีปัญหานี้ออกนะครับแล้วก็นำมาต่อกันใหม่อย่างนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าสายไฟเนี่ยจะมีช่วงให้ตัดได้ทุกๆ10 เซนเลยนะครับเห็นไหมฮะจะมีทองแดงตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ทองแดง2ขั้วนี้มาต่อกันแบบนี้ตัวที่เสียก็จะทิ้งไปนะครับโดยใช้ข้อต่อที่มีมาให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคก็เตรียมกรรไกรนะครับวิธีการตัดก็ตรงไปตรงมาเลยตัดให้ตรงกับเส้นนี้นะครับเส้นสีดำที่เขาระบุอยู่ตัดออกเลยนะครับทีนี้เอา2 อันนี้มาประกบกันนะครับอันดับแรกตัวเส้น LED เนี่ยจะมีซิลิโคนก็ให้ทำการขูดซิลิโคนตรงช่วงนี้ออกนะครับช่วงทองแดงออกขูดซิลิโคนออกได้เลยนะครับตัดก็ได้นะครับระวังคัตเตอร์ไปโดนทองแดงด้วยนะครับเอาซิลิโคนออกนะครับให้ทองแดงมันโผล่ขึ้นมาโอเคครับหลังจากเราตัดซิลิโคนออกเรียบร้อยนะครับให้ตัวทองแดงมันยื่นออกมาแบบนี้นะครับก็เอาตัวต่อมานะครับตัวต่อที่แถมในกล่องใส่เข้าไปแบบนี้นะครับสอดเข้าไปเลยมันจะมีช่องอยู่ก็ให้เราสอดเข้าไปนี่เห็นไหมครับสอดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดันนะครับโอเคเห็นไหมฮะสอดเข้าไปเพื่อให้ทองแดงมันชนกับโลหะด้านในนะครับแล้วก็ปิดฝาลงมามันก็จะไปหนีบข้างในให้มันแน่นขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้เราก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเสียบสายดูฮะโอเควิดีโอนี้ผมใช้ LED สตริปทั้งหมด2 กล่องนะครับเป็นกล่องละ10 เมตรก็คือมีทั้งหมด4 ม้วนม้วนละ5 เมตรนะครับรวมแล้วเป็น20 เมตรนั่นเอง1คอนโทรลเลอร์ได้2 เส้นเห็นไหมฮะ10 เมตร1คอนโทรลเลอร์เมื่อกี้ผมแอดคอนโทรลเลอร์ข้างบนไปละทีนี้เดี๋ยวผมจะแอดคอนโทรลเลอร์ข้างล่างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้8 วินาทีจนไฟกระพริบแล้วก็ปล่อยมือนะครับพอไฟกระพริบเรียบร้อยนะครับก็มากดบวกที่มุมขวาบนนะครับกด add device ทำตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ lighting strip light Wi-Fi นะครับกด next confirm แล้วก็ไฟกระพริบทีๆแล้วก็รอเขาเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งครับ โ
เห็นไหมฮะอันหนึ่งก็จะเป็นชื่อ Strip Light 2 กด Add นะครับ กดดันออกไปตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับข้างล่างเป็น2 เส้นด้านล่างนะครับ10 เมตรด้านล่างก็จะเป็นสีแดงข้างบนก็จะเป็นสีน้ำเงินตอนนี้ก็จะมีสตริปไลท์2 อันแยกกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการกรุ๊ปรวม2 อันนี้เป็นอันเดียวนะครับวิธีการก็คือเข้าไปที่อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับเข้าไปอันที่2ก็ได้นะฮะกดมุมขวาบนนะครับรูปดินสอเลือกหัวข้อ Create Group นะครับเขาก็ให้เราเลือกว่าจะเอาอันไหนเข้ามาในกรุ๊ปเราก็เลือกอันนี้นะครับที่เราแอดไปเมื่อกี้นี้กดเซฟตั้งชื่อกรุ๊ปได้เลยนะครับอาจจะเป็น LED กรุ๊ปแล้วกันกดเซฟหลังจากที่เราจัดกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้หัวข้อเพิ่มขึ้นมา1 หัวข้อในหน้าแรกนะครับก็กดเข้าไปนะครับกดเปิดก็จะคุมไฟ LED ทั้ง2 ชุดนะครับที่เราติดตั้งไปสามารถปรับสีปรับอะไรได้พร้อมกันเลยนะครับปรับซีนก็ได้นะครับตั้งซีนอันนี้ผมตั้งซีนเป็น Colorful ไว้ตัวชั้นก็จะวิ่งไปตามสเต็ปที่เรากำหนดไว้นะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเปิดปิดก็กดทีเดียวปิดทั้งหมดได้เลยหรือเราสามารถมาเปิดปิดแยกคอนโทรลเลอร์ก็ได้นะครับเปิดปิดเฉพาะชั้นที่เราต้องการก็ได้ทำได้หมดเลยนะครับตัวนี้ตัวกรุ๊ปที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Alexa Siri ทำได้หมดเลยนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะสาธิตการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri Shortcut นะครับก็ไปที่ด้านล่างนะครับหัวข้อที่2ซีนกดบวกที่มุมขวาบนนะครับกดเลือก Launch Tab to Run นะครับตรงหัวข้อเด่นนะครับกดบวกแล้วก็เลือก Run the Device ก็ให้เลือกกรุ๊ปที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับ Strip Light Group กดเป็น On นะครับกด Next แค่นี้เองนะครับแล้วก็กด Save เราก็จะได้กรุ๊ปเพิ่มขึ้นมา1 อันนะครับได้หัวข้อแท็บทูรันเพิ่มขึ้นมา1 อันลองเทสกดดูนะครับอันนี้มันเปิดอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราตั้งปิดด้วยแล้วกันทำเหมือนเดิมครับตั้งปิดก็คือ Launch Tab to Run หัวข้อเด่นเลือกบวก Run the Device นะครับเลือกกรุ๊ปที่เราสร้างขึ้นมาหัวข้อ On Off ก็เลือกเป็น Off นะครับกด Next เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับก็เพื่อความสะดวกก็เปลี่ยนเป็นปิดไฟชั้นโชว์ก็ได้นะฮะปิดไฟชั้นโชว์นะฮะแล้วก็กดเซฟเลยตัวเมื่อกี้นี้เราไปเปลี่ยนชื่อให้เขาก่อนนะครับเป็นเปิดไฟชั้นโชว์ได้เพิ่มมา2 อันนะครับปิดไฟชั้นโชว์เปิดไฟชั้นโชว์ทำได้แล้วนะครับสังเกตนะครับถ้าอยู่ใน iPhone มุมขวาล่างจะมีคำว่า Add to Siri ขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็เพิ่มปิดไฟชั้นโชว์
เขาก็จะบอกว่าให้ใช้คำสั่งตามนี้เลยไหมแล้วก็โอเคเลยนะครับ เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับเปิดไฟชั้นโชว์ใช้คำสั่งตามนี้เลยกดดันไปแค่นี้เองนะครับ เราก็จะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แล้วเดี๋ยวเราลองดูนะครับสวัสดีซิริปิดไฟชั้นโชว์สักครู่โอเคเรียบร้อย สวัสดีซิริเปิดไฟชั้นโชว์ โอเคเรียบร้อย แค่นี้เองนะครับขอบคุณครับอย่างเวลากลับบ้านหรือเลิกงานนะครับ เราก็สามารถสั่ง Siri ได้ง่ายๆเลยนะครับสวัสดี Siri ปิดไฟชั้นโชว์ โอเค แค่นี้เองนะครับ